สาวงามอย่างนี้ยายต้องไปตกเป็นของไอ้พี่ชายไส้แห้งอย่างมันด้วยข้าต่างหากที่คู่ควรกับนางแต่งงานหรือแล้วเอาเงินที่ไหนมาแต่งเจ้านะไม่มีสมบัติติดตัวสักอย่างเรื่องเมียเรื่องเรือนเก็บไว้ก่อนเถอะพี่ข้าก็ช่างมันสิธรรมเนียมบ้านเราชุดสาวมาแต่งเป็นเมียได้ทั้งนั้นล่ะต่อไปนี้เจ้าเป็นเมียข้าแล้วไหมซัว สายเลือดเดียวกันควรเป็นสิ่งที่ใกล้ชิดและอบอุ่นที่สุดถ้าว่าบางครั้งมือที่เงื้อขึ้นทำร้ายเรากลับเป็นมือของคนที่เราเรียกว่าพี่น้องณหมู่บ้านเล็กๆกลางหุบเขาแห่งหนึ่งมีเรือนไม้เก่าอยู่หลังหนึ่งเจ้าของเรือนมีลูกชาย2 คนคนพี่นามว่ากัวเหน่งเกิดจากเมียคนแรกที่ลาลับไปแล้วคนน้องนามว่าเสงเกิดจากเมียเลี้ยงคนใหม่ทั้งสองมีอายุห่างกัน3 ปีทว่าในเรือนหลังเดียวกันนี้ชะตาของ2 พี่น้องกลับต่างกันราวฟ้ากับดินด้วยกัวเหน่งเป็นเพียงลูกเลี้ยงในสายตาแม่ใหม่งานหนักงานเหนื่อยทั้งเรือนจึงตกอยู่บนบ่าเล็กๆของเขาเพียงผู้เดียวส่วนเซ้งนั้นแทบไม่ต้องแตะต้องสิ่งใดเลยยามใดที่เซ้งร้องหาพ่อจะรีบเอาใจทุกอย่างแต่ยามที่กัวเหน่งเหนื่อยล้าจนแทบขาดใจกลับไม่เคยมีสายตาห่วงใยของพ่อทอดมาถึงเลยสักครั้งเด็กชายรับรู้ความลำเอียงนั้นมาแต่เล็กทว่าไม่เคยเอ่ยบ่นสักคำแต่กลืนความน้อยใจลงคอแล้วก้มหน้าก้มตาทำงานของตนไปเงียบๆอย่างนั้นการเวลาล่วงผ่านไปหลายฝนเด็กชายผู้แบกฟืนในวันวานบัดนี้เติบโตเป็นชายหนุ่มรูปงามกัวเหน่งเป็นคนขยันขันแข็งจิตใจดีมีน้ำใจเป็นที่รักใคร่ของชาวบ้านทั่วทั้งหมู่บ้านผิดกับเซ้งผู้เป็นน้องที่โตขึ้นมาเป็นชายเกียจคร้านเอาแต่ใจและโมโหร้ายวันเวลาผ่านไปหัวใจของชายหนุ่มก็เริ่มมีเจ้าของกัวเหน่งได้คบหาดูใจกับหญิงสาวคนหนึ่งนางมีนามว่าไหมซัวสาวงามที่ขึ้นชื่อที่สุดในหมู่บ้านทั้งสองรักใคร่กลมเกลียวต่างหมายมั่นว่าสักวันจะได้ครองคู่กันทว่าความสุขของคน2 คนกลับกลายเป็นหนามยอกอกของคนอีกคนด้วยเสงเหลือไปเห็นว่าหญิงคนรักของพี่ชายตนนั้นงามนักงามหนา สาวงามอย่างนี้ยายต้องไปตกเป็นของไอ้พี่ชายไส้แห้งอย่างมันด้วยข้าต่างหากที่คู่ควรกับนางยิ่งมองไฟตันหาในใจเซ้งก็ยิ่งลุกโชน
เขาหาได้คิดว่านางเป็นคนรักของพี่ตนไม่กลับคิดเพียงอย่างเดียวว่าจะทำอย่างไรให้ได้ไหมซัวมาเป็นเมียของตนให้จงได้อยู่มาวันหนึ่งกัวเหน่งเก็บความในใจไว้ไม่ไหวเขาจึงเข้าไปกราบขออนุญาตพ่อขอแต่งงานกับไหมซัวท่านพ่อข้ามีหญิงที่หมายปองแล้วนางมีนามว่าไหมซัวนางเป็นคนดีข้าอยากขอนางมาเป็นเมียอยากมีเรือนเป็นหลักเป็นแหล่งกับเขาสักทีแต่งงานหรือแล้วเอาเงินที่ไหนมาแต่งเจ้านะไม่มีสมบัติติดตัวสักอย่างเรื่องเมียเรื่องเรือนเก็บไว้ก่อนเถอะนั่นสิจะรีบมีเมียไปทำไมลำพังตัวเองยังเลี้ยงไม่รอดเลยคำพูดของพ่อกับแม่เลี้ยงราวน้ำเย็นสาดรดหัวใจที่ร้อนรุ่มกัวเหน่งได้แต่ก้มหน้ารับกลืนความผิดหวังลงคออย่างที่เคยทำมาทั้งชีวิตคืนนั้นกัวเหน่งออกไปนอนเฝ้าไร่ตามลำพังหารู้ไหมว่าในค่ำคืนเดียวกันนั่นเองเส็งได้ฉวยโอกาสลงมือทำเรื่องต่ำช้าปล่อยข้านะเจ้าเซ็งข้าเป็นคนรักของพี่เจ้านะจะทำเช่นนี้ได้อย่างไรพี่ข้าก็ช่างมันสิธรรมเนียมบ้านเราชุดสาวมาแต่งเป็นเมียได้ทั้งนั้นล่ะต่อไปนี้เจ้าเป็นเมียข้าแล้วไหมซัว ตามธรรมเนียมม้งแต่โบราณชายใดหมายปองหญิงใดย่อมฉุดนางมาเป็นเมียได้แม้ฝ่ายหญิงไม่ยินยอมก็ตามไหมซัวรู้ดีว่าเซ็งเป็นน้องของกัวเหน่งนางขัดขืนสุดกำลังทว่าหญิงตัวคนเดียวจะไปสู้อำนาจนั้นได้อย่างไรสุดท้ายนางก็ต้องจำใจแต่งเข้าเรือนนั้นไปเอ๊ะไหมซัวเจ้ามาอยู่ที่เรือนข้าทำไมอ๋อเมื่อ
อคืนเจ้าเซ้งมันไปฉุดนางมาแต่งเป็นเมียแล้ว ต่อไปนี้นางเป็นสะใภ้เรือนนี้ เป็นเมียน้องเจ้า คำนั้นราวสายฟ้าฟาดลงกลางใจกัวเหน็งหญิงที่เขารักหมดหัวใจ กลับกลายเป็นเมียของน้องชายตนไปเสียแล้ว ความเจ็บปวดนั้นเกินกว่าจะทานทนกัวเหน็งหันหลังเดินออกจากเรือน กลับไปนอนเฝ้าไร่ไม่ยอมกลับเข้าเรือนนั้นอีกเลย วันเวลาเยียวยาทุกสิ่งนานวันเข้ากัวเหน็งก็ค่อยๆทำใจได้ กลับมาใช้ชีวิตดังเดิม ก้มหน้าทำไร่ทำนาของตนไปเงียบๆฝ่ายไหมซัวเอง เมื่อจำต้องเป็นเมียเซ้งแล้ว ก็ตั้งใจจะสร้างครอบครัวของตนให้ดีปรนนิบัติสามีไปตามหน้าที่ทว่าเสงหาได้วางใจไม่ แม้ได้ไหมซัวมาเป็นเมียสมใจแล้ว แต่ในใจกลับเต็มไปด้วยความหึงหวงและระแวง เขาคอยจับตาดูนางกับพี่ชายตนอยู่ตลอดเวลา คอยจับผิดทุกฝีก้าวราวกับกลัวว่าของที่ตนแย่งมาจะหลุดมือไป อยู่มาวันหนึ่งไหมซัวออกไปทำไร่แต่เพียงลำพัง ครั้นได้ฟืนกองใหญ่ นางก็แบกขึ้นหลังเดินกลับเรือนทว่าฟืนนั้นหนักเกินแรงหญิง นางก็เดินโซเซไปตามทาง พอดีกับที่กัวเหน็งยืนสะพายปืนกลับจากล่าสัตว์ในป่า เมื่อเห็นน้องสะใภ้แบกของหนักจนแทบล้มด้วยน้ำใจของคนเป็นพี่เขาจึงรีบก้าวเข้าไปช่วย ส่งมาให้ข้าเถอะของหนักอย่างเนี้ยผู้หญิงตัวคนเดียวแบกไม่ไหวหรอก ไม่เป็นไรหรอกข้าแบกไว้ อย่าให้เจ้าต้องลำบากเลยนะ เกรงใจกันทำไมเล่าทางยังอีกไกลข้าไปส่งให้ถึงเรือนเอง ขอบใจเจ้านะ พี่กัวเหน็ง ทั้งสองเดินเคียงกันมาเงียบๆด้วยความบริสุทธิ์ใจ หารู้ไหมว่าสายตาคู่หนึ่งกำลังจ้องมองมาแต่ไกลด้วยไฟริษยาที่ลุกท่วม เพียงเห็นภาพนั้นเลือดในกายเสงก็สูบฉีดขึ้นหน้า ความหึงหวงบดบังสามัญสำนึกจนหมดสิ้น อีหญิงชั่วพอข้าเผลอหันหลัง เจ้าก็รีบไปซุกหัวกับไอ้พี่ชายข้าทันทีเลยสินะ ข้าไม่ได้นะท่านพี่เขาแค่เห็นข้าแบกฟืนหนักเลยช่วยแบกมาส่งเท่านั้นเองอะ ช
ช่วยแบกฟืน เจ้าคิดว่าข้าโง่นักหรือไง ถึงได้หลอกง่ายๆอย่างนี้น่ะ ข้าพูดความจริง เจ้าอย่าคิดระแวงไปเองเลย ท่านพี่ ข้าไม่เคยคิดนอกใจเจ้าสักครั้งเลยนะ ยังจะเถียงข้าอีก คืนนั้นเองเป็นครั้งแรกที่ไหมซัวต้องลิ้มรสกำปั้นของสามีตน นางได้แต่ร้องไห้ รับความเจ็บช้ำทั้งกายและใจ โดยที่ไม่ได้ทำผิดสิ่งใดเลย ไหมซัวทนความช้ำไม่ไหว จึงหนีกลับไปหาแม่ที่เรือนเดิม ฝ่ายเสงพอโทสะเย็นลงก็รู้สึกผิด ตามไปง้อไปกราบขอขมา จนพานางกลับมาอยู่เรือนได้ดังเดิม ทว่าสันดานหึงหวงนั้นหาได้จางหายไปไม่ นานวันเข้า เสงก็ยิ่งกำเริบ คอยรื้อเรื่องเก่าของกัวเน้งกับไหมซัวขึ้นมาหาเรื่อง จับผิดใส่ร้ายนางไม่เว้นแต่ละวัน ทะเลาะกันครั้งใดก็ลงเอยที่นางต้องเจ็บตัวทุกครั้ง พ่อกับแม่เลี้ยงเห็นเข้าก็ได้แต่ห้ามปรามทว่าก็ห้ามความบ้าคลั่งของลูกตนไม่อยู่ ฝ่ายกัวเน้งเมื่อได้ยินว่าทั้งคู่ทะเลาะกันเพราะมีตนเป็นต้นเหตุ ก็ไม่อยากให้น้องกับนางต้องร้าวฉานเพราะตน สุดท้ายเขาจึงตัดสินใจย้ายไปกินอยู่หลับนอนที่ไร่เสียเลย ไม่ยอมกลับเข้าเรือนอีก หวังเพียงให้ทุกอย่างสงบลงทว่าแม้กัวเน้งจะหลบไปไกลแล้ว ไฟหึงหวงในใจเสงก็หาได้มอดลงไม่ ไหมซัวยังคงถูกทุบตีด่าทอไม่เว้นวาย จนในที่สุดนางก็ทนต่อไปไม่ไหว พอเถอะเซ็ง ข้าทนเจ้าไม่ไหวแล้ว ชีวิตคู่แบบนี้ ข้าไม่ขออยู่ข้างกายเจ้าอีกต่อไป ข้าขอหย่ากับเจ้า คำขอหย่านั้นทิ่มแทงศักดิ์ศรีของเซ้งจนป่นปี แทนที่จะสำนึกในความผิดของตน เขากลับปักใจว่าทั้งหมดนี้ต้องเป็นเพราะกัวเน้ง ความแค้นก่อตัวขึ้นในใจดำมืดยิ่งกว่าค่ำคืนใด หลายวันผ่านไป เส็งครุ่นคิดอยู่กับความแค้นจนตาลุกวาว ยิ่งคิดเงาในใจก็ยิ่งดำมืดจนในที่สุด เขาก็ตัดสินใจลงมือ เช้าวันนั้นเส็งเดินยิ้มมาหาพี่ชายถึงไรทั้งที่ปกติไม่เคยเหยียบย่างมา พี่กัวเน้ง เจ้ากับข้าเป็นพี่น้องกันมาทั้งชีวิต แต่จำได้ไหม เราไม่เคยไปไหนด้วยกันสักครั้งเลยนะ ก็จริงของเจ้า นับแต่เล็กจนโต เราสองคนไม่เคยได้อยู่ใกล้กันเลย วันนี้เข้าป่าไปล่าสัตว์กับข้าสักหน่อยเถอะพี่น้องกันแท้ๆจะได้คุยกันให้รู้เรื่องเสียทีนานๆจะมีโอกาสอย่างนี้ทีเนาะ กัวเน้งนิ่งไปครู่หนึ่ง ตลอดชีวิตที่ผ่านมา เขาเฝ้ารอวันที่น้องจะหันมามองตนฉันพี่น้องมาเนิ่นนาน เพียงคำชวนคำเดียว ความน้อยใจที่สะสมมาทั้งชีวิตก็ละลายหายไปในพริบตา ได้สิ น้องชายชวนแล้ว ข้าจะไม่ไปได้อย่างไร รอเดี๋ยว ข้าไปหยิบปืนก่อน กั
กัวเน้งหาได้เฉลียวใจไหมว่ารอยยิ้มของน้องในวันนี้คือรอยยิ้มสุดท้ายที่เขาจะได้เห็นสองพี่น้องเดินลึกเข้าไปในป่ายิ่งลึกแสงตะวันก็ยิ่งลอดบรรยากาศยิ่งเงียบสงัดเหมือนป่าทั้งป่ากลั้นหายใจรอบางสิ่งขณะที่กัวเน้งกำลังเล็งปืนไปยังกระรอกบนต้นไม้โดยไม่ทันระวังภัยข้างหลังเซ็งก็ค่อยๆยกปืนขึ้นเล็งไปที่แผ่นหลังของพี่ชายร่วมสายเลือดตนเสียงปืนดังกึกก้องทั้งป่าร่างของกัวเน้งฟุบพวบลงกับพื้นปืนหลุดจากมือเสงทำไมเจ้าฆ่าข้าน้องชาย ทำไมเนอะหรือก็เพราะไหมสัวไงเล่านางเป็นเมียข้าแท้ๆแต่ใจนางกลับไม่เคยอยู่กับข้าสักวันเลยเพราะในใจนางมีแต่เจ้า เจ้าเข้าใจผิดแล้ว น้องข้าจริงอยู่ เมื่อก่อนนางเคยเป็นคนรักของข้าแต่เมื่อเจ้าอยากได้นางไปฉุดนางมาเป็นเมียข้าผู้เป็นพี่ก็ยอมถอยหลีกทางให้เจ้าทุกอย่างแล้วไม่ใช่หรือ หลีกทาง เจ้าบอกว่าหลีกทางอย่างนั้นเหรอแต่ใจเจ้ายังพัวพันกับนางไม่เลิกหรอที่นางไม่เคยรักข้าก็เพราะเจ้ายังงอบเล่นชู้กับนางอยู่ทุกวันนั่นแหละ ไม่ข้าไม่เคยคิดล่วงเกินนางแม้แต่ครั้งเดียวข้าถึงกับย้ายออกไปอยู่ไร่ไม่กลับเรือนอีกเลยก็เพื่อไม่ให้เจ้าสองคนต้องระหองระแหงเพราะข้าเสงเจ้าเข้าใจข้าผิดไปหมดแล้วทว่าถ้อยคำวิงวอนของกัวเน้งกลับไม่อาจแทรกผ่านกำแพงความหึงหวงในใจของน้องได้เลยในดวงตาของเซ็งมีแต่ไฟริษยาที่แผดเผาจนมืดบอดพูดไปก็เท่านั้นตราบใดที่เจ้ายังหายใจอยู่ไหมสัวก็จะไม่มีวันเป็นของข้าเต็มตัวพี่อย่าโทษข้าเลยจะโทษก็โทษที่เจ้าเกิดมาขวางทางข้าเองเถอะเสกอย่านะ เฮ้ยสิ้นเสียงนั้นเซ็งก็ลงมือปิดปากพี่ชายตนเสียให้สนิทกัวเน้งสิ้นใจอยู่กลางป่าเปลี่ยวด้วยน้ำมือของน้องชายร่วมสายเลือดดวงตาที่เบิกค้างยังคงจับจ้องมาที่เซ็งราวกับจะจดจำใบหน้าคนที่ฆ่าไว้ไม่มีวันลืมชาวบ้านช่วยกันออกตามหากัวเน้งอยู่หลายวันทว่าก็ไม่พบแม้แต่เงา
ช้าวันหนึ่งเมื่อเสงตื่นขึ้นเขาก็ต้องขนลุกสู้ทั้งตัวเขาพบรอยเท้าเปียกน้ำย่ำเป็นทางจากนอกชานเรือนเดินตรงเข้ามาแล้วมาหยุดนิ่งอยู่ตรงหน้าห้องนอนของเขาพอดีรอยเท้านั้นเปียกชื้นราวกับใครบางคนเพิ่งเดินขึ้นมาจากสายน้ำเสงกว่าตามองไปรอบเรือนทว่าก็ไม่เห็นผู้ใดเขาปลอบใจตนเองว่าคงคิดไปเองทว่าลึกลงในใจกลับเริ่มมีบางอย่างเย็นเจียบค่อยๆก่อตัวขึ้นนับแต่คืนนั้นสิ่งที่มองไม่เห็นก็เริ่มตามหลอกหลอนเซ็งหนักขึ้นทุกคืนราวกับรู้ว่าใครคือคนผิดมันไม่แผ่วพานผู้ใดนอกจากเซ็งเพียงผู้เดียวครั้นตกดึกขณะเสงเคลิ้มหลับก็มีเสียงกระซิบแผ่วเบาลอยมาข้างหูเป็นเสียงของปู่เม้งน้องเอ๋ยน้องเซงทำไมเจ้าถึงทำกับพี่ได้ลงคออีกคืนหนึ่งขณะเสงเอนกายลงนอนจู่ๆปลายเตียงก็ยุบลงราวกับมีใครบางคนมานั่งทับได้ยินเสียงน้ำหยดจากร่างของผู้นั้นเสงนอนแข็งทื่อไม่กล้าแม้แต่จะลืมตาคืนต่อมาเสงถูกบางสิ่งดึงให้ลุกขึ้นเดินละเมอเท้าของเขาก้าวออกจากเรือนมุ่งตรงไปยังลำธารที่เขาทิ้งร่างพี่ชายเอาไว้เมื่อไปถึงเสงก็เห็นร่างของกัวเน้งลอยอยู่กลางสายน้ำจ้องมองมาที่เขาเขาค่อยๆก้าวเข้าไปใกล้ทว่าพอเข้าไปถึงร่างนั้นกลับหายวับไปเหลือเพียงผิวน้ำอันนิ่งสงัดแล้วจากใต้ผืนน้ำนั้นเองก็มีเสียงเรียกชื่อของเขาดังแว่วลอยขึ้นมาเซงเซงเซงเสงผวาถอยหลังหกล้มวิ่งตะเลิดกลับเรือนไปด้วยความสยองสุดขีดใน
ในช่วงเวลาที่จิตใจเซ็งปั่นป่วนอยู่นั่นเอง ก็มีข่าวหนึ่งแว่วเข้าหู ว่ามีชายหนุ่มผู้หนึ่งมาติดพันเกี่ยวพาราสีไหมสัวหญิงที่บัดนี้อย่าขาดจากเขาและเป็นอิสระแล้ว เพียงได้ยินไฟหึงเก่าก็ปะทุขึ้นมาอีกครั้ง ผสมโรงกับอาการวิกลจริตที่รุมเร้าอยู่ก่อนแล้ว แม้จะหย่าร้างกันไปแล้วเซ็งก็ยังฝังใจว่าไหมสัวเป็นสมบัติของตน คืนนั้นเขาจึงบุกไปถึงเรือนของนางทันที เองเป็นใครมานั่งจูจีกับเมียข้าในเรือนได้อย่างไรไหมสัวเป็นเมียข้ารีบลุกกลับบ้านเองไปเดี๋ยวนี้เลย ฮะ เมียเองที่ไหนกัน ข้ากับเจ้าอย่าขาดกันไปนานแล้ว หมดสิ้นเยื่อใยกันตั้งนานแล้ว จะจบไปให้ไกลๆอย่ามาสร้างความเดือดร้อนให้ข้าอีกเลย อย่าแล้วก็ยังเป็นของข้าอยู่ดีตราบใดที่ข้ายังไม่ตาย เจ้าก็อย่าหวังจะไปซบอกชายอื่นได้เลย เจ้าเหมือนคนใจคอโหดเหี้ยม อยู่กับเจ้าก็มีแต่ความช้ำใจ ข้าไม่เคยคิดจะเหลียวกลับไปหาเจ้าอีกแล้ว พอเถอะเรื่องมันจบไปแล้ว ท่านอย่าได้มาวุ่นวายกับนางอีกเลย ทว่าคำห้ามนั้นกลับเป็นเชื้อไฟชั้นดีเซ็งพุ่งเข้าต่อยชายหนุ่มผู้นั้นไม่ยัง้งชาวบ้านต้องช่วยกันเข้ามาแยกคืนนั้นจึงยุติลงทว่ามันเป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้น หลายวันหลายคืนผ่านไปชายหนุ่มก็ยังคงแวะเวียนมาหาไหมสัวไม่ได้ขาดส่วนเซ็งก็ยังคงตามมาหาเรื่องอยู่ร่ำไปราวกับคนที่สูญเสียสติยับยั้งชั่งใจ จำคำข้าไว้ให้ดี หากเองยังกล้าย่างกลายมาหาไหมสัวอีก ข้าจะฆ่าเองถึงเหมือนที่ข้าฆ่า ไอ้กัวเน้งที่ข้านั่นแหละ คำนั้นหลุดออกจากปากเซ็งเองโดยไม่ทันรู้ตัว ไหมสัวยืนตัวแข็งทื่อสมองว่างเปล่านางไม่อยากเชื่อในสิ่งที่เพิ่งได้ยินแต่ในแววตาคลั่งของเซ็งคืนนั้นนางกลับรู้ทันทีว่ามันคือความจริงความลับที่ถูกสายน้ำกลบไว้ในที่สุดก็ผุดขึ้นมาจากปากของฆาตกรเองจนคืนหนึ่งขณะที่เซ็งเดินกลับเรือนเพียงลำพังกลางความมืดเสียงปืนนัดหนึ่งก็ดังขึ้นจากในความมืดร่างของเซ็งสุดลงกับพื้นสิ้นใจตายคาที่ถูกยิงจากด้านหลังกลางค่ำคืนโดยไม่ทันเห็นแม้แต่เงาของผู้ลงมือเช่นเดียวกับที่ครั้งหนึ่งเขาเคยลอบยิงพี่ชายตนจากข้างหลังมาก่อนชาวบ้านช่วยกันสืบหาตัวคนร้ายอยู่หลายวันทว่ากลับไม่พบเบาะแสเลยแม้แต่น้อยสุดท้ายต่างก็ได้แต่คาดเดากันไปว่าเซ็งคงสร้างความเดือดร้อนรำคาญให้ชายหนุ่มที่มาจีบไหมสัวเขาจึงหมั่นไส้ลงมือฆ่าทิ้งเสียทว่าความจริงเป็นเช่นไรไม่มีผู้ใดล่วงรู้และไม่มีผู้ใดพบตัวคนร้ายนั้นได้เลยตราบจนวันสุดท้ายคนเราเกิดมาไม่ว่าจะเป็นพี่หรือเป็นน้องล้วนมีเลือดเนื้อเดียวกันทว่าเมื่อความโลภและความหึงหวงเข้าครองใจแม้แต่สายเลือดของตนเองก็ยังลงมือทำร้ายได้ลงคอจงจำไว้ว่าความชั่วที่ก่อไว้ต่อให้ซ่อนไว้ใต้สายน้ำลึกเพียงใดสุดท้ายฟ้าดินก็จะทวงคืนมันจนได้เพราะเวรกรรมนั้นมีจริงเสมอ
และไม่เคยลืมผู้ใด เลยสักคน